วัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ พาเข้าคัน สวัสดีค่ะ คุณนิธมนสวัสดีค่ะนัตตั้ง นี่นะคะ ลุยข้ามน้ำมาเลยนะคะวันนี้ อยู่คนละฝั่ง แชร์แล้วครับ ขอบคุณมากค่ะนัตตั้ง นี่นะคะ วันนี้จะพามาสำรวจบ้านร้างนะคะ เป็นบ้านล้างเรือนไทยโบราณนะคะ เป็นบ้านล้างเรือนไทยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าข้างบนมีอะไร เราขึ้นไปดูพร้อมๆกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขึ้นไปเป็นเพื่อนกันดีกว่าย่าสวัสดีค่ะคุณสาโรจน์แสงคำพร้อมยังคะจะพาขึ้นไปดูพร้อมกันค่ะเพราะแอดมินยังไม่ได้ขึ้นเหมือนกันเชื่อพามาดูใส่บ้านไม่รู้นะคะแต่อันนี้เป็นเป็นเรือนไทยโบราณมากเลยค่ะมีกะลาเดี๋ยวพาขึ้นบนบ้านกันส่วนเรื่องประวัตินะคะเดี๋ยวเราจะไปสืบสานอีกทีแต่ตอนนี้คุณคิดดูนะคะบ้านเรือนไทยอันเนี้ยไม่ต่ำกว่าโอ้โหไม่แน่ใจว่า200 ปีได้หรือเปล่าหลังคากระเบื้องโบราณมากเลยค่ะสมัยก่อนจริงเสียงเบาไปนิดได้ยินไหมคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขึ้นพร้อมกันดีกว่าไม่เสียเวลาแล้วจะหักไหมเนี่ยเฮ้ยส่งคนที่มีใครอยู่บ้างสวัสดีค่ะคุณออปปี้นพรัตน์โมบายแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะใครกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้เฮงรวยปีใหม่ค่ะโอ้ยสุดยอดระวังอันตรายด้วยนะน้องกำไรใช่ค่ะนะตั้งเนี่ยเมื่อกี้หนูกระโดดข้ามแม่น้ำมาเนี่ยมันเป็นน้ำนะคะเนี่ยกระโดดข้ามน้ำตรงนี้เอาสะพานแขวนเข้ามาไปดูกันดีกว่าดูประตูยังไม่ได้เข้าเลยนะคะไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงไม่รู้ว่าเกิดอะไรด้วยสวัสดีค่ะคุณหนิงสุกัญญาเรามาลุ้นพร้อมๆกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วทำไมอุ้ยสุดยอดเลยสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะพี่กำไรสวัสดีค่ะเข้ามาทำไมคะเข้ามาสำรวจค่ะอุ้ยทำไมอ่ะอุ้ย
มีรูปคนเสียชีวิตด้วยนะคะ ขออนุญาตไม่ให้เห็นคนเสียชีวิตแล้วกันนะคะอ๋อคุณยอยักษ์เขี้ยวใหญ่บอกแชร์17ทั้งหมดคนดู73คนแชร์17ครั้งขอแชร์มากกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินก็ยังดีค่ะอุ้ยยอดสวัสดีค่ะมีใครอยู่บ้างไหมคะนี่นะคะของยังอยู่เลยไม่มีใครแม้แต่ขโมยก็ไม่กล้าขึ้นนะคะโอ้ยสุดยอดคุณสาโรจน์บอกแชร์แล้วครับขอบคุณนะคะคุณสาโรจน์สวัสดีค่ะคุณบอยใครเข้ามานะคะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินก็ยังดีนะคะอุ้ยน้องของใช้ครบเลยใช่ค่ะคุณยอยักษ์ของใช้ครบใช่ละมีรูปคนเสียด้วยอ่ะที่ไหนพี่เราไม่ขอบอกจังหวัดและไม่ขอบอกพิกัดนะคะแต่ที่เนี่ยสุดยอดอุ้ยอุ้ยคุณบิวตี้แบมแชร์แล้วขอบคุณมากนะคะใครกดไลค์กดแชร์ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณจากใจเลยนะคะโลเคชั่นของเราเป็นสถานที่จริงเหตุการณ์นะคะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังทีหลังว่าที่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราขอไลฟ์สดอย่างเดียวโยดคุณบอยแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะคะสุดยอดมีกับข้าวไหมในตู้ไม่มีกับข้าวนี่นะคะข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นประตูนะคะบ้านนี้นะคะเท่าที่ดูแล้วอายุไม่น่าจะต่ำกว่า200 ปีด้วยซ้ำตาจ๋ายายจ๋าหนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตขึ้นมานะคะขออนุญาตขึ้นมาสำรวจบ้านนะคะแวะบ้านวังเวงมากเป็นบ้านทรงไทยของคนรวยสมัยก่อนเลยค่ะนี่นะคะรูปคุณตากับคุณยายหลายท่านมากที่เสียชีวิตนะที่นี่นะคะขอไม่ให้เห็นหน้าละกันนะคะหนูให้เกียรติเจ้าของบ้านนะคะดูนะคะสวัสดีค่ะคุณยายโต๊ะยายกับตาคะเจ้าของบ้านหลังนี้หนูขออนุญาตนะคะถ่ายสถานที่นี้นะคะเพื่อเป็นธรรมทานนะคะเพื่อให้เห็นสถานที่นะคะเป็นบ้านโบราณที่สวยมากเลยค่ะโดนแน่โพเพแล้วอุ้ย
ณิษฐามีโตยังดีอยู่เลยฝาบ้านไม้บางแผ่นน่ากลัวดูบ้านเก่าวังเวงมากนี่นะคะเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตนะคะเจ้าของบ้านหลังนี้เตียงที่นอนแม้แต่แว่นตากระเป๋าตังค์ของคุณตาก็ยังอยู่เลยนะคะคุณตาและคุณยายไม่แน่ใจทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะอัลบั้มรูปพัดลมแล้วก็รูปเฮ้ยทำไมตู้เขย่าไปดูอีกบ้านดูมืดมากค่ะยังไม่มืดเลยในบ้านเย็นหรือร้อนคะในบ้านอากาศเย็นค่ะเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมไปยังไงเนี่ยอากาศเป็นยังไงอากาศที่นี่เย็นค่ะเย็นมากเลยค่ะนี่นะคะเป็นบ้านทรงเป็นบ้านเรือนไทยสมัยก่อนเลยนะคะดูหลังคานะคะข้างบนเป็นกระเบื้องของเก่านะคะบ้านหลังนี้นะคะโอ้โหโอดกระดูกเป็นบ้านคนรวยน่าจะรวยมากด้วยดูเรือนเขาใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะคุณทันจิลาสีสุขแสงโอ้โหนี่นะคะคนผู้ที่เสียชีวิตในบ้านหลังนี้ดูโกรธเอาแล้วกันนะคะว่ามีกี่ท่าน1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมด9 หรือ 10ท่านนะคะดูนะคะสาธุนะคะลูกอยากจะมาเผยแพร่สถานที่ตรงนี้นะคะให้ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ได้รับบุญนะคะแล้วขอให้ทุกท่านได้บุญที่ลูกมีอยู่นะคะลูกขอแบ่งส่วนบุญให้มารับบุญตรงนี้ไปนะคะที่นำพาลูกมาบ้านหลังนี้ดูอะโกรธสวยมากเลยต้องคนรวยนะเนี่ยสาธุค่ะสาธุมีห่อกระดูกห่อกระดูกนี่ห่อกระดูกนี่อยู่เลยนะคะน้องใบไผ่คนสวยน่ารักไปไหนครับคุณกำไรน้องใบไผ่อยู่ในรถนะคะเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีน้ำล้อมรอบบ้านนะคะต้องกระโดดข้ามมานะคะน้องใบไผ่ไม่สามารถที่จะข้ามน้ำตรงนั้นมาได้นี่ห้องสาธุสาธุตายายเจ้าของบ้านที่อยู่ในบ้านหลังนี้อุ้ยเขาทำไมไม่ทำความสะอาดปล่อยทิ้งไว้ไม่มีใครมาทำความสะอาดหรอกค่ะเพราะเจ้าของเขาเสียไปหมดแล้วค่ะเขาไม่มีใครอยากปล่อยให้ทิ้งไว้นะคะนอกจากว่าเจ้าของอ่ะเขาเสียไปหมดแล้วมันไม่มีลูกหลานที่จะมาทำตรงนี้แล้วนะคะดูนะคะนี่ก็อีกห้องนึงนะคะบริเวณบ้านหลังนี้จะมีน้ำนะคะเป็นสระน้ำล้อมรอบนะคะ
พลังงานน่าจะอ่อนไหมมีใครทำบุญให้เขาไหมไม่ทราบเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุทธพิชัยสวัสดีค่ะคุณชัยภูมิบ้านหลังนี้อยู่ในป่านะคะแต่ด้านหน้ามีถนนแล้วก็มีเหมือนสระน้ำล้อมรอบบริเวณบ้านนะคะต้องกระโดดข้ามน้ำมาเพื่อนบ้านก็มีนะคะแต่อยู่ห่างๆค่ะนี่คือประตูทางออกนี่นะคะบ้านใหญ่มากนะคะสวัสดีค่ะแชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะบ้านสวยมากๆเลยน่ากลัวด้วยนี่นะคะมันจะมีรูปผู้เสียชีวิตและหลายรูปเราไม่ขอให้เห็นหน้าดีกว่านะคะนี่นะคะความเก่านี่นะคะเก่าไม่เก่าโบราณแค่ไหนถามใจดูกุญแจให้ดูกุญแจล็อกเนี่ยกุญแจล็อกบ้านนี้เป็นแบบนี้นะคะที่เหลือคุณลองดูเอาเองละกันว่าสมัยไหนของยังอยู่ครบเลยแสดงว่าขโมยไม่กล้าสวัสดีปีใหม่โยมกำลังสวัสดีนมัสการค่ะหลวงพี่ปิยะนี่ดูนะให้ดูนี่คือลูกกุญแจนะคะยายตาหนูไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูปิดบ้านให้หนูปิดให้แค่นี้ละกันปิดบ้านให้แล้วนะตาปิดบ้านให้ตากับยายเป็นบ้านเรือนไทยนะคะโบราณมากมายเต็ม10ให้เท่าไหร่นี่ก็ประตูอีกประตูนึงเดี๋ยวปิดบ้านให้นะคะโอ้ยโอ้โหประตูนี่หนูขออนุญาตปิดบ้านนะคะโอ้โหปฏิทินปีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูให้ค่ะปฏิทินมีได้เหรอคะปฏิทินปีปฏิทินปีเนี้ยค่ะปฏิทินปี2554ค่ะปี2011นะคะเมื่อกี้เห็นแกนั่งอยู่มุมบ้านพอดีอ๋อ
นี่นะคะ นี่น่าจะเป็นลายมือเจ้าของหรือเปล่าคะพระพุทธเจ้า2554นะคะปฏิทินยายคงห่วงบ้านกว้างจริงๆครับถ้ามาอยู่กันเป็นครอบครัวคงน่าอยู่ถามชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครเข้ามาและไม่มีใครกล้ามาอยู่นะคะเขาบอกให้เขาอยู่ฟรีเขายังไม่เข้าเลยค่ะเมื่อกี้สอบถามชาวบ้านข้างๆเขาบอกบ้านหลังนี้ให้เขามาอยู่ฟรีเขายังไม่อยู่เลยค่ะไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะคะ เราไม่ทราบนี่บันไดทางลงแอดมินมาคนเดียวนะทำไมดูสะอาดจังครับไม่ทราบเลยค่ะปฏิทินปี2554อะค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าลองคำนวณนะกี่ปีเดี๋ยวขออนุญาตลงนะคะไม่ได้อ่านเดี๋ยวแอดมินขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเพราะเราต้องกระโดดข้ามน้ำไปนะคะเนี่ยค่ะมันจะเป็นน้ำอย่างเงี้ยเราต้องเลาะน้ำออกไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเดินออกแล้วนะไม่งั้นเดี๋ยวจะขอจบไลฟ์เนี่ยแอดมินต้องลุยออกไปนะคะมีแต่ป่าเดี๋ยวขออนุญาตจบการไลฟ์ไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแอดมินต้องเดินทางอีกไกลค่ะเดี๋ยวส่วนเรื่องประวัติเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหไอ้จกบอกตรงๆนะคะไอ้จกทักเสียงเยอะแยะมากมายค่ะเยอะแยะเลยค่ะบ้านไม้เรื่องธรรมดาไอ้จกเรายังดูไม่ครบนะคะใต้บ้านก็ยังมีห้องอีกเยอะเลยโอเคค่ะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ